ตอนที่เกียรติเพื่อนร่างเล็กของผมชวนผมไปนอนกับมันบนดอยผาบกระหว่างทางไปบ้านห้วยโป่งนั้นผมลังเลอยู่นิดเดียวแล้วก็ตอบตกลงเกียรติไปทันทีแบบคนใจง่ายเพราะตอนนั้นผมยังอยู่ในสภาพแบบพ่อพวงมาลัยลอยไปลอยมายังไม่มีพันธะอะไรมากมายจะไปไหนมาไหนก็พอจะไปได้ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเกียรติเพื่อนผมคนนี้เคยทำงานด้านโรงแรมด้วยกันกับผมอยู่ระยะหนึ่งตอนที่มาบุกเบิกโรงแรมซึ่งสร้างใหม่ที่แม่ฮ่องสอนด้วยกันเมื่อเกือบ40 ปีก่อนโน้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขยับขยายไปเป็นครูบนดอยแถวห้วยโป่งห้วยปูลิงซึ่งก็ลำบากไม่ใช่น้อยในการเดินทางขึ้นลงดอยในสมัยนั้นครูบางคนที่อยู่มานานมีม้าแกร็บไว้ขี่ซึ่งดีกว่าเดินบางคนก็ใช้ลาแต่ว่าเกียรติเพิ่งไปอยู่ได้ไม่ถึงปียังไม่ค่อยมีเงินก็เลยต้องอาศัยเดินเป็นหลักเดินขึ้นลงดอยไม่เกินเดือนละ2 ครั้งพอระยะหลังๆก็เลยชินไปเองและมันก็บอกกับผมว่าเริ่มชอบและรักที่จะมีอาชีพนี้เพราะว่าเมื่อได้เห็นในตาที่ใสซื่อของพวกเด็กๆชาวดอยแล้วใจของมันก็อ่อนโยบยาบด้วยความเอ็นดูจนเปลี่ยนความคิดที่ว่าตอนแรกคิดว่าจะร้องอยู่แค่ปีเดียวแต่ตอนนี้เกียรติมันบอกกับผมว่าความคิดแบบนั้นได้สลายหายไปกับสายหมอกบนดอยเรียบร้อยแล้วแต่ผมรู้ว่าสาเหตุหลักๆอีกประการหนึ่งของเจ้าเกียรติก็คือมันอกหักใช่แล้วครับมันอกหักจากน้องโน้ตอยู่พนักงานหน้าฟรอนต์ของโรงแรมที่มันเคยทำร่วมกับผมก็เป็นไปตามกฎแห่งแรงดึงดูดของโลกนั่นแหละจะอะไรซะอีกถ้าไม่ใช่เรื่องเงินทองและแน่นอนเงินในกระเป๋าของเสียย่อมมีแรงดึงดูดมากกว่าเงินในกระเป๋าของมันซึ่งตอนนั้นเกียรติทำงานเป็นเบลบอยซึ่งถ้าจะอธิบายให้เข้าใจก็คือเป็นพนักงานยกกระเป๋านั่นเองเราคือผมและเกียรติที่เข้ามาธุระในตัวจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆมากในสมัยนั้นทั้งตัวจังหวัดในเมืองนั้นมี4 แยกไฟแดงอยู่แค่ที่เดียวใช่แล้วครับมีสัญญาณไฟจราจรอยู่แค่แห่งเดียวตรง4 แยกที่ว่าถ้ามาจากที่ทำการไปรษณีย์ได้สักแป๊บหนึ่งก็จะถึงแยกที่ว่าซึ่งถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปสนามบินแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปถึงโรงหนังเก่าๆถ้าตรงไปก็จะไปออกปางหมูหรือว่าไปอำเภอปายได้เลยเรายืนรอรถ2 แถวสีเหลืองคันเก่าๆเรารอกันในตลาดเทศบาลพักใหญ่รถก็ได้เวลาออกเดินทางรถได้วิ่งมาเรื่อยๆทั้งรับแล้วก็ส่งผู้โดยสารไปเรื่อยๆผ่านท่าปรุงแดงเข้าแม่สกึดแต่ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบ้านผาบ่องแต่เราจะเลยไปแล้วก็จะลงระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงห้วยโป่งและราวๆอีกครึ่งชั่วโมงจากผาบ่องพวกเราก็ลงจากรถตรงปากทางที่เงียบเหงาของปลายเดือนกุมภาพันธ์และแล้วเรา2 คนก็เริ่มออกเดินขึ้นดอยซึ่งเป็นดอยบริวารของดอยผาบ่องกันและบนดอยนั่นถ้าไปต่อไม่ไกลก็จะถึงห้วยปูลิงอันสวยงามนั่นเองและการเดินทางมาราธอนก็เริ่มขึ้นมันยากลำบากสำหรับผมในการไต่ขึ้นลงระหว่างดอยต่อดอยไปเรื่อยๆแต่ว่าดูง่ายดายสำหรับเกียรติผู้มาเป็นครูดอยระยะเวลาแค่ไม่ถึงปีได้รอล้อมให้เขามีความแข็งแรงและอดทนมากขึ้นอย่างน่าแปลกใจตะวันยอแสงลงมากแล้วเมื่อพวกเรา2 คนพากันมาถึงบ้านพักครูของเขาซึ่งตั้งอยู่บนดอยและตัวโรงเรียนที่ทำอย่างง่ายๆมุงหลังคาด้วยใบตองตึงมันเป็นโรงยาวขนาด2 ห้องเรียนเปิดโล่งถึงกันและนั่นก็ตั้งอยู่ด้วยกันใกล้ๆกับบ้านพักของครูนั่นแหละ
และก็มีผู้เฒ่าชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งเดินมาหาเกียรติและร้องทักมาแต่ไกลแกคือผู้เฒ่ามีจั๊วหรือต่อมาผมเรียกแกว่าลุงจั๊วแกเป็นคนเฝ้าโรงเรียนและก็มีกระท่อมหลังเล็กๆตั้งอยู่ในดงไม้หลังโรงเรียนเกียรติส่งของฝากให้แกพวกอาหารแห้งยาเส้นรวมถึงใบเมี่ยงที่หมักอย่างดีคือเมี่ยงนั้นมีเมี่ยงมันที่แกชอบกินส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือเรียกกันว่าเมี่ยงส้มเมี่ยงมันนั้นเวลากินต้องโรยเกลือนิดๆบางคนก็ผสมขิงซอยไปหน่อยๆและเมี่ยงก็คือใบชาที่เอาไปหมักจนได้ที่ตามสูตรของเขารสชาติฝาดๆเปรี้ยวๆนิดๆกินไปกินมาก็อร่อยดีคล้ายๆกับที่บ้านเราเคี้ยวหมากหรือคนแถวภาคใต้เคี้ยวใบกระท่อมนั่นเองลุงจั๊วทักทายผมอย่างกันเองและเป็นมิตรแกเป็นชายร่างเล็กอายุประมาณ50 ปีท่าทางขยันขันแข็งและอารมณ์ก็ดีอยู่เสมอแกไม่มีเมียเพราะภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของแกได้ตายไปนานแล้วราวๆเกือบ30 ปีและแกมาได้เมียใหม่อยู่อีกหลายๆคนแต่อยู่ได้ไม่นานเมียคนล่าสุดของแกเป็นแม่ไม้อยู่ที่บ้านไม้หุงซึ่งก็ไกลจากดอยนี้มากเหมือนกันแกอยู่ไปมากับแม่ไม้เมียใหม่ได้2 ปีเหมยซึ่งเป็นแม่ไม้จีนห่อรูปร่างขาวอวบอายุแค่20 ปีแค่นั้นก็ขอเลิกกับแกแล้วก็กลับไปเอาจีนห่อด้วยกันแกเลยต้องตัดใจด้วยเจียมเนื้อเจียมตัวว่าแก่แล้วลูกจั๊วนั้นอะไรก็ดีทุกอย่างมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือแกชอบเด็กสาวๆและก็ชอบแม่ไม้และข่าวว่าที่เหมยไม้สาวทนอยู่กับแกได้ไม่นานนั้นเพราะว่าลูกจั๊วมีความต้องการสูงอยู่ตลอดเวลาจนเหมยทนไม่ไหวถึงกับต้องยอมแพ้ถอยทับไปในที่สุดเอียดเล่าให้ฟังว่าเขาเคยถามและหยอกแกอยู่เหมือนกันเรื่องนี้และลุงจั๊วก็เผยความลับออกมาว่าที่แกมีเรี่ยวแรงดีเพราะว่าแกกินสมุนไพรสูตรพิเศษส่วนตัวนั่นเองเวลาผ่านมาได้ 2-3 วันโรงเรียนก็ปิดเทอมใหญ่พอดีเกียรติเลยมีเวลาว่างเขาชวนผมไปเที่ยวนั่งซุ่มยิงหมูป่าบนดอยที่อยู่ห่างจากที่เราพักอยู่ไม่ไกลมากนักราว 2-3 กิโลมันเป็นดอยเตี้ยๆอีกลูกหนึ่งนะอยู่ถัดเราไปทางที่จะไปบ้านห้วยปูลิงนั่นแหละแล้วก็มันมีทางลัดตัดลงไปบ้านแก่นฟ้าบ้านป่าลานด้วยนะเว้ยเพื่อนเกียรติบอกกับผมบางครั้งข้าก็ไปบ้านป่าลานที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ทางดอยอีกลูกที่เราจะไปยิงหมูนั่นแหละมันเป็นทางลัดข้าเคยได้ยินแต่หมู่บ้านไมโครเวฟมันอยู่ไกลไหมวะทำไมชื่อมันแปลกๆอย่างนั้นน่ะผมถามเขามันก็อยู่ไกลมากนั่นแหละที่เราอยู่น่ะเราอยู่แถวหมู่ที่1ของบ้านห้วยโป่งแต่ว่าหมู่บ้านไมโครเวฟน่ะมันอยู่หมู่ที่11เลยนะก็ไกลพอดูสำหรับพวกเราแต่ว่าพวกชาวบ้านเขาก็ว่าไม่ไกลแต่ว่าถ้าเองลองไปเดินตามที่เขาบอกว่าไม่ไกลนะเองวันหนึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเรามันเป็นคนเมืองเขาเป็นคนดอยการมองมันไม่เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละมันก็สนุกดีและก็มีความสุขที่ได้อยู่กับพวกเขาที่มีแต่ความจริงใจเกียรติบอกกับผมและท่าทางเขาก็มีความสุขที่ได้อยู่บนดอยจริงๆแต่เวลาผ่านไปราวๆเกือบบ่ายโมงผมกับเกียรติออกเดินทางจากที่พักมุ่งสู่ดอยอีกลูกที่ซึ่งลุงจั๊วได้ไปทำซุ้มรอไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วและวันนี้แกก็รอพวกเราอยู่ที่แถวตีนดอยจนเกือบราวๆบ่าย 2ลุงจั๊วก็ยืนโบกมือยิ้มร่าให้พวกเราพร้อมกับชี้มือให้เบี่ยงขึ้นทางขวาตัดตรงไปยังทางขึ้นดอยอีกลูกที่ว่ากันว่าหมูป่าชุมลุงจั๊วลุงทำซุ้มไว้น่ะไกลไหมที่ว่าจะยิงหมูน่ะเกียรติถามก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันเอาแน่นอนไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณเชิดมาแล้วจะเสียเที่ยวถ้านั่งกันใกล้ๆที่เราเคยมากันไอ้ที่ผมไปทำน่ะมันลึกไปจากที่เดิมร่วม1 กิโลแต่ว่าที่เด็ดก็คือมันมีห้วย
แล้วก็มีโป่งด้วยนะ ผมบังเอิญเจอแล้วก็คิดว่าพวกชาวบ้านคนอื่นๆคงยังไม่มีใครเคยมาเจอแน่ ดูมันดิบๆเงียบๆพิกลผมว่าหมูหรือว่าสัตว์อื่นๆต้องลงแน่ๆครับครูรอยแก้มเนี่ยเยอะเลยครูแต่ว่ารอยหมูเป็นรอยเก่ายังไงก็ต้องลองดูคืนนี้นะแต่ว่ามันต้องได้แน่ๆแกพูดพร้อมกับชี้มือนำทางไปข้างหน้าอย่างไม่เร่งร้อนมากนักเพราะรู้ว่าผมยังเป็นมือใหม่ไม่ค่อยได้เข้าป่าไม่เหมือนเกียรติหรือว่าครูเกียรติของเราที่วันหยุดก็มักจะเข้าป่าเสมอเราผ่านดงสวนภูเขาที่ขึ้นอยู่รวมกลุ่มนับสิบไร่ที่มองดูแล้วสวยงามเป็นอย่างมากลุงจวบบอกผมว่าในป่าสวนเหล่านี้พวกกล้วยไม้ป่าประเภทเอื้องกุหลาบแดงเอื้องกาจกมันชอบขึ้นอยู่เสมอและพบได้ง่ายกว่าป่าอื่นๆและหากอยากจะกินพวกสัตว์เล็กๆเช่นกระต่ายหรือว่าตุ่นให้ร้องมาหาในป่าสนแบบนี้เพราะสัตว์พวกนี้มักชอบมาหาอาหารและอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้เพราะว่ามีลูกสนให้กินอย่างเหลือเฟือนั่นเองกว่าจะมาถึงซุ้มที่ว่าก็ปาเข้าไป4 โมงเย็นขาของผมสั่นปับๆด้วยนานๆถึงจะเดินเข้าป่าขึ้นเขาขึ้นดอยส่วน2 คนนั่นดูเฉยๆปกติแต่ว่าผมขาไขว้กันเป็นเลข8ต้องหยุดพักเป็นระยะแต่ว่าพอผมมองเห็นบรรยากาศทัศนียภาพรอบๆซุ้มแล้วก็แทบจะหายเหนื่อยไปเลยทีเดียวมันเป็นป่าที่ค่อนข้างรกทึบแต่ว่ามีทานน้ำเล็กๆไหลรินไหลผ่านลงมาจากเบื้องสูงของดอยแต่ซุ้มที่ลุงจวดทำไว้ก็อยู่ห่างจากลำน้ำหรือว่าห้วยเล็กๆนี่แค่ไม่ถึง50 เมตรแต่สภาพรกชัดรอบๆทำให้ซุ้มที่ทำนั่นดูมิดชิดและถ้าไม่ขม้นมองกันจริงๆก็จะมองไม่เห็นเลยจากฝีมือการทำของแกแต่มันก็กว้างขวางพอที่คน3 คนจะนั่งหรือว่านอนเหยียดขาได้อย่างสบายแกยังตัดกระบอกไม้ไผ่มาเตรียมไว้ให้สำหรับถ่ายเบาอย่างเรียบร้อยซ้ำยังมีเสื่อปูไว้ให้ซะด้วยครูเกียรติชมปอกรางบอกว่ารอบหน้าผมจะเพิ่มพวกเมี่ยงมาฝากเป็น2 เท่าเลยนะลุงชอบเมี่ยงมันใช่ไหมใช่แล้วครูผมชอบเมี่ยงมันลุงน่ะทำซุ้มน่าอยู่จริงๆนะอย่าเพิ่งชมลุงจวบพูดเอาไว้ให้ได้ยิงสัตว์ซะก่อนเถอะถึงค่อยชมเพราะว่าถ้าทำซุ้มดีอย่างเดียวนะครูแต่ว่ามองสัตว์ไม่เห็นมันก็ประโยชน์คนทำน่ะต้องเดาที่การสัตว์ลงโปกให้ถูกแล้วก็วางซุ้มให้ถูกทิศแกบอกยิ้มฟังลุกไปก้มๆเงยๆใต้โคนไม้ที่อยู่ห่างไปไม่มากนักพร้อมกับก้มลงเก็บลูกผลไม้อะไรบางอย่างกลับเข้ามาสมอพี่เพกนะแกบอกผมยังแปลกใจว่ามันมีบนดอยนี้ได้ยังไงไม่เห็นนานแล้วเคยเจอแต่แถวอุทัยธานีสมัยผมหนุ่มๆอพยพตามพ่อไปนานแล้วนะพอกลับมาอยู่ที่นี่ที่แม่ฮ่องสอนก็เพิ่งจะได้เห็นสมอพี่เพกนี่แหละครูลองกินดูสิครับมันฝาดมันจิ้มเกลือหน่อยก็พอได้อยู่นะผมลองตามที่แกบอกก็รู้สึกว่ารสชาติพอใช้ได้เลยทีเดียวอ๋อนี่กระมังที่พระธุดงค์ท่านฉันเป็นยาน่ะใช่ไหมลุงผมถามลุงก็ไม่รู้หรอกนะเรื่องพระนะอ๋อใช่ลุงนับถือผีผมลืมไปและเกียรติก็ถามขึ้นมาว่านี่ถ้า2 คนนั้นหิวนะก็กินกันเลยนะอย่าให้มืดค่ำนะเดี๋ยวจะไม่สะดวกผมเอาข้าวนึ่งมาแล้วก็เอาน้ำพริกขั่วกับปลาทูนึ่งอร่อยมากเลยเชียวล่ะเดี๋ยวเราอุ่นพวกต้มจืดกระป๋องนี่หน่อยก็กินได้เลยเดี๋ยวลุงจวดลองไปหาผักมาแก้มดูดีไหมลุงได้เดี๋ยวรอครู่เดียวนะลุงจวดบอกแต่หลังจากจัดการกับมื้อเย็นเสร็จราว5 โมงเย็นหน่อยความมืดก็เริ่มโรยตัวลงมาอย่างรวดเร็วชนิดที่ตั้งตัวแทบไม่ทันคือปุบปับก็มืดเลยถึงว่าเกียรติถึงได้เตือนให้รีบกินข้าวกันตอนนี้เรา3 คนนั่งซดกาแฟร้อนกันอยู่เงียบๆภายในซุ้มโดยพยายามทำเสียงให้เงียบๆที่สุดพวกเราคิดกันว่า
ถ้าสัตว์เข้าช่วงค่ำก็เป็นการดี จะได้กลับบ้านกันเลย แต่ว่าถ้าเข้าดึกก็ต้องนอนพักที่นี่โดยปริยาย นั่นเป็นความคิดที่แสนหวานและง่ายดายของผมและก็ของพวกเราทั้งสามแต่ความเป็นจริงนั้นมันเป็นไปอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปการนั่งซุ่มโป่งยิงสัตว์นั้นที่มันทรมานอีกอย่างก็คือไฟก็จุดขึ้นไม่ได้บุหรี่ยาเส้นจะจุดสูบก็ไม่ได้อีกแล้วด้วยสัตว์ป่านั้นมันกระสากลิ่นสัมผัสกลิ่นแปลกๆได้ไวมากดังนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าอดทนกับเรื่องแบบนี้ไม่ไหวก็อย่าไปเดินป่านั่งซุ่มโป่งหรือว่านั่งห้างเลยเสียเวลาเปล่าๆเช่นเดียวกับนักตกปลาหากไม่มีความอดทนพอที่จะรอให้ปลากินเหยื่อแล้วล่ะก็อย่าไปตกมันเลยสู้ไปแวะซื้อปลาที่ตลาดปลาดีกว่าแล้วก็เอากลับไปอวดเพื่อนจะเอาสักกี่ตัวก็ได้ทั้งนั้นพวกเรารอกันอยู่ถึง3 ทุ่มบรรยากาศป่าโดยรอบก็ยังเงียบๆอยู่อย่างเป็นปกติพวกแมลงกลางคืนยังคงกรีดปีกและแข่งกันร้องระงมไพรยังไม่กลัวแก้วเสียงแตกซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความปกติของป่าจนผมเริ่มเบื่อและก็เริ่มอ้าปากหาวความสนุกตื่นเต้นที่คิดไว้แต่แรกค่อยๆหมดไปจนเวลาถึงเกือบเที่ยงคืนผมก็ไม่ไหวอีกแล้วกำลังจะเอนตัวลงนอนลงบนเสื่อที่ลุงจั๊วปูไว้ก็ต้องชะงักเมื่อเกียรติเอื้อมมือมาสะกิดผมเป็นสัญญาณให้เงียบๆพร้อมกับทำท่าทางบุยบ้ายไปทางปูให้รู้ว่าสัตว์กำลังเข้าผมตาสว่างมือรีบคำหาปืนลูกซองที่พกมาด้วยตามตรวจดูความเรียบร้อยอย่างแผ่วเบาลุงจั๊วเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายขนาด5 ท่อนแบบโบราณพวกแกออกมาถือไว้ในมืออย่างเตรียมพร้อมส่วนเกียรตินั้นมีหน้าไม้ที่ลุงจั๊วให้เพื่อนของแกทำให้มันเป็นหน้าไม้ที่สวยมากและก็มีอานุภาพไม่น้อยหน้าปืนซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีผมขึ้นไปเยี่ยมเยียนเกียรติที่เชียงใหม่ที่เขาย้ายมาสอนแถบเชียงดาวหน้าไม้อันที่ว่านั่นยังอยู่กับเขาเสียงเดินหยุดยางแผ่วเบาดังขึ้นที่ดินปลูกริมห้วยบางทีก็มีเสียงเลียน้ำเสียงดังให้ได้ยินชัดเจนเพราะว่าอยู่ใกล้กันมากและก็ยังมีเสียงลูกแก้วร้องเรียกแม่เบาๆแสดงว่าสัตว์ที่มานั้นมาเป็นฝูงไม่ต่ำกว่า 4-5 ตัวแน่ผมใจเต้นตุ้มๆต่อๆก็ค่อยยกปืนขึ้นในท่าเตรียมยิงและทันใดนั้นเองเสียงอูดอิดจากทางทิศใต้ของโป่งก็ดังขึ้นให้ได้ยินเบาๆก่อนจะค่อยๆถนัดชัดเจนขึ้นเรื่อยๆและพวกเก้งกวางที่ลงก่อนหน้าก็เป็นพลุงหายรับไปทันใดเหมือนเล่นกลผมสะบดด่าในใจเพราะใจอยากจะได้พวกเก้งมากกว่าพวกหมูและครูเกียรติก็คงจะคิดเช่นเดียวกับผมเสียงฝูงหมูป่าพวกนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่เสียงเริ่มลงกินดินปูก็ดังขึ้นยังมีเสียงพวกมันวิ่งเล่นกันอีกแสดงว่ามีพวกลูกหมูติดมาในฝูงด้วยอย่างแน่นอนผมกระซิบบอกกับเกียรติว่าเอาเลยไหมคงจะได้สักตัวแน่ๆดีไหมลุงผมหันไปกระซิบถามลุงจั๊วอีกคนเอาก็เอาเสียงครูเกียรติพูดลุงเดี๋ยวลุงใช้ไฟเลยนะพอผมนับ1 ถึง 3ครูก็ลงมือเลยเอาละแกเตรียมยิงไว้นะข้าจะนับเลยนะ1 2 3และพอสิ้นคำว่า3ลำแสงจากไฟฉายขนาด5 ท่อนก็พุ่งความสว่างปราดออกไปยังต้นเสียงทันทีและไอ้ดินไปต่อหน้าเถิดในเมื่อสิ่งที่พวกเราทั้ง3ได้เห็นกับตานั้นนับที่ตรงนั้นมันไม่มีแม้แต่หมูสักตัวเดียวแต่ให้ตายเถอะมันมีอะไรสักอย่างกลับยืนจ้องมองมายังพวกเรายังไม่มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อยร่างนั้นมันเป็นร่างของผู้หญิงใช่ผู้หญิงชาวกะเหรี่ยง2 คน
เป็นหญิงแก่1 คนและหญิงสาว1 คน ทั้ง2 คนมีเลือดเปรอะไปทั้งตัวและใบหน้าก็เขียวคล้ำตาถลนหลุดออกมาเหมือนกับเสียชีวิตไปหลายวันแล้วผมนั้นก็กระเซาะกระเซิงดูน่าสะพรึงเป็นกำลังลุงจั๊วและครูเกียรติรีบเอามือของทั้ง2 คนมาจับแขนของผมไว้แน่นคงจะกลัวผมวิ่งเตลิดออกไปอย่างขาดสติและพูดพลาย2 ตนนั้นได้ก้าวเดินตรงเข้ามายังที่พวกเรานั่งซุ่มกันอยู่อย่างช้าๆร่างที่ก้าวเข้ามานั้นจะว่าเดินก็ไม่เชิงมันเหมือนลอยมามากกว่าเสียงหัวเราะแผ่วๆและค่อยๆดังขึ้นได้ระเบิดออกมาจากปากของนางพรายป่าทั้ง2 ตนนั้นจนพวกเราขนลุกเกลียวอย่างควบคุมไม่ได้เลยแต่ก่อนที่ผมกับครูเกียรติจะเป็นบ้าลงไปลุงจั๊วก็ล้วงอะไรบางอย่างออกมาจากย่ามเก่าๆของแกกำเจ้าของสิ่งนั้นไว้ในมือพร้อมท่องบนคาถาเป็นภาษากะเหรี่ยงแล้วคว้างออกไปยังผี2 ตนนั่นทันทีโอ้อะไรกันนั่นร่างที่พวกเราเห็นกันจะอยู่ตรงหน้าเมื่อโดนวัตถุสิ่งนั้นคว้างเข้าใส่กลับหายแวบไปจากสายตาอย่างน่าตะลึงลานและเรื่องนี้ถ้าไม่เกิดกับตัวผมเองหากใครมาเล่าให้ฟังแล้วก็ผมคงไม่มีทางที่จะเชื่อถืออย่างเด็ดขาดไปรีบไปจากตรงนี้เถอะคืนนี้คงผิดหวังแล้วล่ะลุงจั๊วบอกกับพวกเราแต่ยังไม่มีการลังเลเรารีบเก็บข้าวของอย่างลวกๆแล้วพาจากสถานที่แห่งนั้นอย่างรวดเร็วผมเดินแทรกเข้าไปตรงกลางลุงจั๊วตามหลังและเกียรติก็ต้องนำหน้าโดยปริยายเราเดินกลับกันมาเงียบๆโดยไม่พูดจากันเลยจนมาถึงบ้านพักเราเมื่อเกือบตี 3หลายวันต่อมาเมื่อลุงจั๊วกลับมาจากตลาดนัดบนดอยที่มีทุกๆวันศุกร์แกก็บอกว่ารู้แล้วว่าทำไมเราโดนผีพรายป่าหลอกณที่ตรงนั้นก็เพราะว่าเมื่อปีก่อนโน้นมีผู้หญิงแม่ลูกโดนพวกขนยาเสพติดข่มขืนและฆ่าตายและคงจะทิ้งศพไว้แถวนั้นเพราะว่าดันไปรู้ไปเห็นในตอนที่คาราวานของพวกมันกำลังลำเลียงสินค้าผ่านมาทางนั้นพอดีผมถามลุงจั๊วว่าลุงใช้อะไรคว้างไปยังผีทั้ง2 ตนนั้นลุงจั๊วยิ้มน้อยๆพร้อมกับบอกผมว่าสิ่งที่แกคว้างใส่ผีพวกนั้นก็คือเหรียญบาทที่มีตราครุฑนั่นเองเพราะว่าตราครุฑเป็นตราของแผ่นดินพวกพูดผีต่างๆย่อมที่จะระย่อและเกรงกลัวต่อตราแผ่นดินซึ่งแสดงถึงความเป็นเจ้าของแผ่นดินและครุฑนั้นก็มีอานุภาพโคมาถันร้ายอยู่แล้วและนั่นก็เป็นการประสบเหตุและเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของผมเมื่อหลาย10 ปีมาแล้วนั่นเองจบบริบูรณ์